าเจ้าตัวแสบมาเดินเล่นทุกวันเลยค่ะแต่พอกลับบ้านทีไรก็ต้องเจอกับปัญหาเท้าเปื้อนดินตัวเปื้อนฝนแต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยถุงมือเช็ดสัตว์เลี้ยงถุงมือเปียกขี้ไม่ระคายเคืองผิวสัตว์เลี้ยงซับน้ำและสิ่งสกปรกได้ดีเยี่ยมแห้งไวไม่ทิ้งคราบออกแบบเป็นถุงมือที่สวมง่ายกระชับมือควบคุมทิศทางการเช็ดได้ดีเช็ดเข้าซอกนิ้วเท้าและขนได้สะดวกลดกลิ่นอับและคราบโคลนก่อนเข้าบ้านใช้ได้ทั้งหมาและแมวคลิกสั่งซื้อได้เลยจ้า